กินตอนนี้เหลือแค่4 ตัวนะจ๊ะเพราะว่าได้จากไป1 ตัวว่าไงอร่อยไหมวันนี้ทำผมกันสะอาดทำผมกันสั้นอากาศร้อนมากทำผมอืม